ความรักของเราคือความสบายใจเมื่อเรามีความทุกข์มันก็จะมีอีกคนหรือสองคนเข้ามาร่วมกันแบ่งเบาพอเรามีความสุขมันก็มีอีกคนหรือสองคนเข้ามาเหมือนคูณให้มันความสุขนั้นมันชัดเจนขึ้นBM กับภูมิอยู่ด้วยกันก่อนคบกันเป็นแฟน2คนมาประมาณขึ้นปีที่10ตอนนั้นเนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเจอพี่ชัยพอได้เจอกันได้ใช้เวลาด้วยกันเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมันมีความรู้สึกพิเศษมากกว่าคำว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มคุยกันว่าความรู้สึกเนี้ยมันคืออะไรหรือว่ามันคือความสัมพันธ์ที่มากกว่าแค่พวกเรา2คนนะอะไรอย่างเงี้ยคือทีแรกเราก็มีความแบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าเราก็เหมือนเขาก็คบกันมาตั้งนานแล้วเนาะ10 ปีพอดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความแบบเราจะเข้ามาเป็นอีกคนมาแบบอยู่ตรงกลางระหว่างเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราแชร์ความรู้สึกร่วมกันมันเลยกลายเป็นว่างั้นที่เหลือเราลองมา discover กันดีกว่าว่ารูปแบบความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยช่วงบอกครอบครัวนี่คือเป็นแบบประเด็นที่ตื่นเต้นที่สุดตอนแรกอะไรเงี้ยแล้วพอสักพักเขาก็เริ่มแบบลองเปิดใจแล้วเขาก็ได้มาเจอพี่ไฉแล้วเขาก็คือจริงๆไม่เคยคัมเอาท์ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นเกย์นะเราชอบผู้ชายหรือเราจะมีคนนี้คือแฟนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยช่วงที่เรามาอยู่ที่นี่บ่อยแล้วเราก็โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแวะกลับไปเยี่ยมที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปกัน3คนก่อนจะกลับพ่อก็บอกว่าแบบมากอดกันหน่อยลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อัตโนมัติในการแบบกอด3คนอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเราแบบเขารู้ได้ไงแล้วเขาไม่รู้สึกแปลกใจกับสิ่งนี้เลยกฎหมายทั่วไปของชายหญิงทั่วไปมันอยู่เท่านี้แล้วอะกฎหมายสำหรับเราแบบ LGBTQ หรืออะไรเงี้ยมันควรจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนไม่งั้นมันจะไม่มีวันเลยที่3คนจะสมรสกันได้ถ้า2คนยังสมรสกันไม่ได้เอาจริงๆเอาแค่เบื้องต้นเลยแค่อยากจะให้เข้าใจว่าความสัมพันธ์แบบนี้แบบ3คนไม่ต่างอะไรกับ2คนหรือไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่คุณเคยเชื่อคืออยากให้มองว่าการคบแบบ3คนมันไม่ใช่เรื่องแบบผิดศีลธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสงสัยอาจจะถามหรือว่าพยายามทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินอะไรอย่างเงี้ยครับ